ดีค่ะวันนี้มาเจออีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆเลยของทอดก็คือจะเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาส่วนผสมมีง่ายๆเลยก็คือปีกไก่เรานำมาล้างก่อนนะคะแล้วเราก็เอามากรีดตรงช่วงกลางน่องตรงนี้แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้เป็นส่วนไหนไม่ว่าจะเป็นน่องบนหรือว่าช่วงปีกเต็มนะคะเราก็นี่ก่อนกรีดช่วงตรงกลางทิ่มลงไปเพื่อให้มันสุกง่ายแล้วก็เพื่อให้ส่วนผสมที่เราจะใส่เนี่ยมันซึมเข้าไปทำให้ครบตามจำนวนที่เรามีนะคะเสร็จแล้วเราก็มาหมักกันด้วยน้ำปลาดีนจะใช้น้ำปลาอยู่ประมาณ2 ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือนิดหน่อยเกลือเนี้ยยินจะเขย่ากาวประมาณครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชาแล้วเราก็เอามาขยำระหว่างที่เราขยำให้เข้ากันเนี้ยค่ะเราก็ไปตั้งกระทะแล้วก็รอให้กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันรอเลยเราจะใช้เป็นหม้อทอดนะคะเพราะว่ามันเป็นหินมันเป็นเทฟลอนมันก็จะไม่ค่อยติดกระทะเท่าไหร่ก็คือเรารอให้มันร้อนได้ที่แล้วเราก็ใส่ลงไปที่เราทอดเสร็จเนี่ยจะไปอบอีกทีหนึ่งก็ได้เพื่อรีดน้ำมันหรือถ้าเกิดจะทานเลยก็อร่อยค่ะสูตรไม่ได้ยากเลยเพราะว่าไฟเนี่ยเราต้องใช้ให้มันออกมาไฟดีๆมันอย่าแรงจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันร้อนแล้วมันจะเป็นฟองอากาศขึ้นรอบๆของเริ่มมาถูกละจังกล้องระวังนะกาแฟนะนี่ก็กลัวเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราร้อนมันร้อนจัดมันจะแบบแปะแบบรุนแรงมากสูตรนี้เราจะไม่ใช้แป้งหมักอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเราใช้เป็นน้ำปลาหอมๆแล้วเนี่ยเลยแบ่งทอดทีละหน่อยเนาะมันแน่นไปประมาณ 2-3 นาทีอะค่ะเราไม่กลับอย่าไปกลับบ่อยเด่นเขี่ยพริกเข้าหน่อยแล้วกันโอ้ยกระเด็นเหลือเกินเริ่มเดือดสวยงามทิ้งไปรอบ2 นาทีเดี๋ยวไปทอดที่เหลือให้หมดกันเสร็จแล้วนะคะสำหรับไก่ทอดน้ำปลาของเราส่วนผสมแล้วก็วิธีทำก็ง่ายๆเลยลองไปทำกันดูละกันเสร็จแล้วเรามาชิมกันกำลังร้อนๆเลยถ้าเป็นคนที่แบบว่าอยากจะให้มันกรอบโอ้โหทานคู่กับข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะยิ่งฟินเดี๋ยวเราทานเปล่าๆก่อนอยากให้ได้ยินเสียงกรอบมากโอเควันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอบคุณมากเลยลองไปทำกันดูง่ายมากเข้าเนื้อ
ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ทางยินได้ทำต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ กดเลย